081ครับ425สปาเกตตี้ขี้เมาออกเวรเช้ามาหลับขายบ่ายแล้วยังได้กินข้าว081ครับ425 6279ครับพ่อเท่าไหร่มี50นั้น70 120 50กับ70ใช่ไหมเอาผมขอบคุณครับเอาอะไรพี่เอาข้าวผัดหมูกรอบข้าวผัดแหนมข้าวผัดเนื้อข้าวผัดไข่ข้าวผัดไข่แกเอาจานมาอยู่ครับผมรอก่อนครับผมเดี๋ยวนี้ต่อให้ติดตัวหน้าร้านซ้อนดอกไอ้นั่นหรือเปล่าไม่ติดหรอกเอาไว้มีอะไรบ้างนะกูดูต่อไลน์แมนก็บอกว่าสปาเกตตี้ขี้เมายำแล้วก็ยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นหรือยำมาม่ายำวุ้นเส้นสองรายการนี้ก่อนนี้มันตกเยอะไม่รู้เรื่องเลยผมหลับออกเวรเช้ามาหลับขายบ่ายแล้วยังได้กินข้าวอันนี้หยุดครับแย่ที่แย่เป็นไปที่นี่ก็หยุดเลยเราหาในร้านเลยโอ้หาเยอะเลยเรื่องนี้ตัวดี
ช้าเลย ทำอร่อยขายดีเนี่ยทานแต่ยายโน่นอยู่ตรงสายยาง ขอให้ขายหน้าปากทางอะนะ กว่า5 รายการขายใบว่า แล้วรถก็สึกล้อด้วยวิ่งขึ้นเนินไม่จะกล้าลงเนินโอ้โหพังไวส่งได้ครับ